นั่นนะหนึ่งต้องตามสีเนี่ยตัวค้าอยู่กันยังไงเดี๋ยวผมโพสต์อาจจะใครตั้งเหมือนกันอันนี้เซ่นะหมายเพิ่นตอกไอโน่น้ำท่วมดีนครน้ำท่วมด้วยนครไม่เองดิล่าสุดจะอวดไอ้อวดใส่ในวัดไทยไอ้จะอวดตรงในเมืองนครนะมีฟังค้าเลยแต่โอ้โหอย่างนี้ตอนไปนี่ท่วมแน่เลยนะเลยไม่ได้ไปเด้อบรรลุงกับโหดนะบรรลุงกับเรียนนะบรรลุงที่เย็นเงี้ยลงกระท่วมไปเย็นตาล้างมันกระท่วมประกาศขายนะตัวที่4กับตัวที่6นะครับฟังดูแล้วครับแล้วฟังดูอ่ะแค่เช่นโล่งหลบเลยนี่นะมันโล่งมาก็ไม่หลบบ้างขอบคุณครับแล้วตรงนี้ก็เรียกอะไรเล่าหนอกคงตรงนี้ก็เรียกอะไรเล่าหนอกอะไรเล่าหนอกมังล้อสนามมิตรภาพสนามมิตรภาพอ๋อโอเคก็เช็ดอยู่ประมาณสนามมิตรภาพซอย7โชคประมาณแต่ว่าซื้อแบบตรงนู้นแต่ว่าแล้วมันยินคนเข้ามาแรกกันขั้นแรกฟังสนามมิตรภาพซอย7ก็จบประมาณ5มาเมื่อเดินมาซอย7สนามมิตรภาพซอย7โชคสมาน5นะครับบริเวณนี้วันนี้ลงไปก่อนลงมาแล้ววันโต๊ะนี่ดีจังรอดไม่ยกเรืออะไรกันดีเย้เว้ยนะเขาเป็นน้ำท่วมดีพุ่นหรอตานี้ตู้ก็เป็นตาใต้เนี่ยมันระวานได้เดี๋ยวหลอดอยู่เลยน้ำท่วมอาการไม่ดีครับนี่แบบนี้ผมจังดูเลยครับก็จองในบินก็อยู่กลางมาตั้งบินเลยหลังเลยว่าไอ้เนี่ยนี่ดูตาเลย
ผมจะเปลี่ยนเสื้อจะเปลี่ยนช่วงปีเนี่ยทำไม่ได้ก็บอกลาเงียบไล่วันเลยไม่ต้องถามเอง ตัวบ่าวมันไปเดี่ยวนู้นมันเดียวนั่นที่คาชนาที่สุราษฎร์แล้วก็ตอนนี้ออกข้าวจ่องในแช่นะตัวเท่ามันก็เลยนอนดีนอนหาที่นอนแต่เช้านอนตัวบ่าวย่อยี่นอนที่หนูเลยทางงานทางบอกสอบถามทางหลวงเลยว่าตรงนี้น้ำไปได้มา ลงมาไม่ได้ ตาผานู่นน้ำไม่ตกไม่เผื่ออะไรเลย น้ำมันเลยที่ลงมาไหมเดี๋ยวว่าบ้านเราไม่ต้องเลยเรื่องตกใจเลยเรื่องสุรา ดีแย่ตกน้ำมันเลย คนจะเพี้ยนออกจากลำจะเองกันเลยรถตกพอมันร่วมกลุ่มพวกมันจะออกเสียงกันหมดเลยอ่ะบางทีลงก็อยู่คนเดียวบางทีขันมันออกมาหมดเลยนก นอกเนี่ย มันน่าจะมาเจอเปื่อนมั่งได้ไง มาต้องเวลาก็มาเมื่อกี้ก็มาแบบบริการตา อ๋ออันนี้คือผ้ามา ไอ้นกโตมันเป็นอะไรมันนกแก้งนกแก้งคือนกว่านั่นก็เป็น อ๋อหนูเขาต้องเป็นอย่าง มา นั้น โอเวอร์มาไม่ แล้วก็นี่เลยนี่เรามาฝึกกับตรงนี้มันเล่าแล้วนี่ นี่มาพุทธกอง ฝึกกองคือมันเจอเปื่อนได้ฝึกไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเวลานกร่วมเรานกตัวแก้งไล่เราว่าพวกนี้จะว่ามา อ๋อมันแข็งอยู่แล้ว เลยว่ามันแก้งได้ที่เราเลยพาแก้งเลยเก็บแก้งเลยในบ้าน วันนั้นลา ไม่ต้องไม่รวยโต แมวแบบผมแปลงกัน2-3ตัวเลยแล้วแมวใหญ่รุดเลยกัน เยี่ยมเลย เลือดชาวๆมันโอเคไหมกับจำนวนเสียงไม่ได้นะ เลือดเจ้า กี่ตัวเอาไปกี่ตัว2 ตัวเอาตัวไข่เอาเด็ดได้ต้นเบื่อได้บอกตีชาวๆแต่ ว่าเด็ดเจ้าเรามันอ้ามแต่เราเรียกลงมันนี่เราไม่ไปลงมันกิน พอมันอบผมมันเหนียวแบบมันอาการมันไม่ร่มแดดร่มนั้น มันต้องเด็ด ครึมมันน้ำเอาไม้แดด ใต้โดน พอดี มันนี่เราไม่ยอมลง พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้วันเสาร์
เรียกการทำได้แล้วกลางมาเยอะมาเยอะตู้แล้วตู้เลยค่อยยิงไม้เลยนะ เสียดายประมาณไม่ใหญ่คือมันครับมันต้องได้ครับว่า2 วันนึงวันนี้มัน2ใช่ไหมมันหลุดทีเดียวเลยคือแบบต้นเหนืองเลยอ่ะพักวันหน่อย ไม่ได้ยินเลย ครบ5 เที่ยวอ่ะรู้ป่ะ3 ชั่วโมงก็ชั่วโมงวันแรกกัน3 เที่ยวแล้วมันจะ2 เที่ยวมันน็อกหัวนอนหลับ รับได้ แต่ก็มีคลิปก่อนเดียวว่าก่อนขึ้นรถหลานให้ดูนะไม่รู้นะก็มีคนเขียนว่าอยากกลับบ้านไปเจอพ่อแม่อยากอยู่บ้านแล้วเนี่ยคือตอนนี้ดังเสียงมาเนี่ยกลับบ้านในเฟซนะเคยรู้แล้ว วันบ้านนา ต้นกระบาลนู่นแหละกระบาลไอ้ที่ก็ดังได้10 คนได้นะแล้วก็ดูกระบาลแล้วก็10 คนรุ่นเบื่อรวมมาก็นั่นเลยยิบได้มาประตูอะไรเป็นเนี่ย มันว่าแบบที่ประตูมาเอาที่ ไอ้คนในงานล้างคน คนเชี่ยวเลยหลอดคนหนึ่งมาหลอดก็แต่ว่าเลย โดนคนแล้วก็ว่าเราพูดกันเลย ต้องซ้ำมาเลยว่าไปซ้ำต้องเลยเป็นลำบุญนูมั้งอัดเสียงหนอกนี่เลยนี่นะครับไปมุมนู้นนะครับตอนนี้อยู่ที่ถนนสนามมิตรภาพนะครับซอย7 ซอกสมาน 5ก็มันดีแล้วมั้งนาลือเขาเป็นคนตัวไปก็เมื่อวานตอนบ่ายแล้วเป็นเรื่องคือว่าพอก็เพิ่มเราทำเป็นบอลบอลได้ลำลงก็ได้แล้วเป็นเยอะที่สุดแล้วตัวนี้ดังตัวคุณทำได้ไม่รู้ตายที่ตาต้องเรียนได้ตาจะพูดกับหมาคนเราแต่คนแน่เดี๋ยวเราวันนี้เขาจะตัดเราเด็กน้อยที่ตาโอ้ไม่ได้เลยเราตาว่าหยิบไม่ได้แล้วแบบนี้เป็นจำได้แต่เราตาพอมันน้อยบอกว่าต้องได้แล้วนะต้องได้คนเราคือตาแต่เราเป็นจำไม่ได้ก็ว่ารวมมันตัวเลยมันตัวจะทำว่าเลยอ่ะว่าเป็นตัวนี้ไม่มีแล้วต่อคุณจะต้องนอนผมยืนตอนนี้ว่าตั้งใจว่าต้องมาใช่ไหมที่เราต้องไม่ต้องไม่เสียตั้งใจว่าเราจะมาตอนว่าตั้งใจมาเดี๋ยวเราต้องมาได้ผมไปตั้งไม่ได้ตั้งไม่ควรไม่เป็นตั้งแต่ว่าเราผู้ใหญ่ต้องไปเราไปอยู่ต่อไม่ยอมหลังเลยว่ะแม่น้ำตักอาจารย์คนซ้ายมันจะไม่ได้รอดแล้วแม่น้ำตักไปทางไหนก็ผมที่หาต้องจับมาที่ห้องผมก็ไปหาที่ทำเปล่าไม่ได้แล้ว
hai chỗ này làm màn là cái này hết con bông luôn rồi hết tuyệt vời của mắm rồi tí đây là còn lấy tí đó tí kiểu này ăn qua bỏ đây tập con là mấy bỏ làm màn là cái tập con học con không muốn lùng mày được rồi đi mét rồi cái cây dưới đây dùng cắt túi của ban đam tốn nó bằng đĩa phế tại đây là mình làm còn đốt lót vô nó cái gì nó chỉ làm lung giá phải cho bó giá tám nó ăn cái lườm lung này Namผมมาจากน้ำตกนั่นแหละเราเข้าจอกันได้บ้านที่เกณฑ์เบาหูก็ไปได้ที่มันทำบ้านนายกอยู่ว่ามันอยู่ในลุ่มเปิดในลุ่มของแก้วตังก็มาลุ่มดังดีว่าน้ำขึ้นเก็บหัวเลยก็ไม่หัวเลยเราจำได้ทำมาแต่นั้นไม่ต้องมาแต่นั้นต้องมาแต่นั้นลูกเนี้ยเลยครับไม่ติดเก็บหัวผมมาน้ำอย่างนี้มันโอมไปดูไปจุ่มไปดูตรงนั้นอยากดีๆมันติดตัวมันติดตัวต้นที่เราดังแล้วไม่นานเราน้ำมันไปโอมมันไปทางนู้นอะไรเลยอ่ะแล้วบางการแค่คนล่างห้องตัวเหมือนที่บอกว่าตัวที่เราเรียกไปตรงนั้นเลยตัวเลยวันที่ปักน้ำจากบ้านกลางเลยไม่เคยตัวมันน้ำอยู่แล้วเป็นไหนแต่วันไม่ถึงปักน้ำเลยมันไม่ได้มันพูดมันอยู่ดังคนด้วยน้ำด้วยลาเรื่องว่ามาเนี่ยมันไม่จับต่อปุยว่าจะก้องเป็นก้องเลยจะแบบขึ้นไปไหนเลยไม่ได้เลยนะนาน้ำกีฬาเลยตั้งหลังขึ้นบนเลยตรงนั้นก็มันเสียตั้งแต่ต้นไม้เนี่ยว่าเป็นก้องเป็นเรื่องกับพุ่นปุยกันตั้งบนมันหลงหลังกันตรงข้างหลังกันขึ้นคนเราตัดสินของโตมันร้อยตามตอนต้นไม่กล้าเดือดกันเดือดเดือดด้วยมันเก็บนานได้นะเดี๋ยวมันกันเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเป่าตุ้มสร้างรูปร่างเชี่ยเดี๋ยวบางกันเดี๋ยวมันบานเต็มไม่เลยบานเต็มไม่เลยบานเต็มมาถึงเรื่องไอ้น้องเรียกพี่แต่น้องไอ้น้องไม่ไปละน้องไปบ้านเราเป็นคนไปตัดกันน้อยไม่ไปทำคู่แล้วบ้านไม่เคยทำสอนอันนี้ต้องทำต่อปิดที่ใหม่เลยนะน้องพี่ไม่เก่งไม่แดงบอกว่าวันก็เป็นรุ่งเกี่ยวกับการดีใกล้ตรงนี้มันเอาไปต้มได้เอาได้เลยที่เลยเกี่ยวเลยไม่ใช่ว่าบังหมูไปยืนก็ไม่ต้องรวดเอาไปโต๊ะซึ่งเอาแต่ที่ใต้โต๊ะอย่างนี้ว่าแล้วเยอะๆลุงเอาซึ่งอย่างนี้เป็นบ้านอย่างนี้ว่ามาเกว่าตรงนี้ยายร่วมพ้นเขามาดูยายน้ำร่วมตรงนี้น้ำร่วมตรงนี้กับดูยายร่วมต้องแยกตัวเลยต้องมาตัวเลยแยกซ้ายขวาตรงนี้การร่วมแบบลาวเขาไม่มีเตือนเหมือนหาดใหญ่เรานะน้ำป่าไม่อยากเป็นน้ำป่าเข้ามาเลยมาใจยังเดียวครับมือจะตัวเลยนี่มั้ยได้ดาวน์โหลดในครับจุดนี้
Đấy bà đấy thì cũng làm cùng với này cùng cái đây là đi lênขึ้นแหละนองขึ้นแหละวันนั้นปนีอ่ะริวันนี้มาว่านี่เลยนะ